โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆชาวโนแพลนทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับคิวสายซ้อไม่ได้มานะวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาวันปกติของผมนะครับในการเดินทางไปทำงานนะทำงานรอบเย็นครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการ modify เจ้า CT125 นะตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าสีหมอกนั่นเองนะการ modify เจ้าสีหมอกเนี่ยมีคนถามกันมาเยอะมากเลยครับและหลายๆคนก็ลังเลกันอยู่นะว่าเฮ้ยทำสเต็ปไล่ข้างมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับเฮ้ยตอนนี้พี่อัพซีซีเป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังกันเลยว่าเราไปทำสเต็ปไล่ข้างมาแล้วไม่พอครับอัพซีซีจาก125เนี่ยเป็น139ซีซีนะแล้วอาการฟีลลิ่งหลายๆอย่างเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาทดสอบให้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังย้อนกลับไปก่อนเดิมทีผมขี่รถเดิมๆมาประมาณ10,000นิดๆนะครับประมาณ13,000 14,000 15,000 กิโลนะอาการของรถเดิมๆเลยนะรถเดิมๆเนี่ยสิ่งที่มันจะออกอาการชัดเลยก็คือแรงม้าในช่วงปลายเนี่ยมันจะตกครับก็คือความเร็วรอบปลายเนี่ยกว่าจะเร่งขึ้นมาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเหนื่อยมากก็คือปลายจะห้อยมากถ้าดูจากกราฟนะแต่คราวนี้เนี่ยพอเราไปทำสเต็ปไล่ข้างกับทาง NK Racing เนี่ยมันทำให้แรงในช่วงปลายเนี่ยมันมีกำลังมากขึ้นครับมันทำให้ความเร็วช่วงปลายขึ้นได้แบบง่ายๆไม่ต้องรอรอบอะไรนานนะแต่สมัยก่อนเนี่ยต้องแช่ยาวมากกว่าจะได้ความเร็วปลายประมาณสัก100 105อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ยากมากแต่คราวนี้เนี่ยสเต็ปไล่ข้างเนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางไกลครับอีกอย่างครับจังหวะเร่งแซงเนี่ยแรงบิดก็จะมากกว่ารถเดิมๆที่ไม่ได้ทำการไล่ข้างนะคำว่าแรงบิดก็คือพวกกำลังทอร์กครับทอร์กเนี่ยก็คืออัตราเร่งนะก็คือรอบเครื่องก็จะฟาดได้เร็วขึ้นในจังหวะที่เราเร่งแซงเนี่ยมันก็จะมีกำลังรถมันมีน้ำมีเนื้อครับไม่ต้องมานั่งรอรอบมันทำให้การเดินทางของเราปลอดภัยขึ้นนะนึกสภาพว่าเรากำลังที่จะเร่งแซงรถ10 ล้อหรือกำลังขี่บนถนนใหญ่ต้องการเร่งจังหวะเร่งแซงแบบเนี้ยถ้ารถเดิมๆมันจะต้องรอรอบนานครับแต่ถ้าเกิดรถที่ทำการไล่ข้างมาแล้วเนี่ยอาการรอรอบมันก็จะน้อยลงไปมากก็คือมันมาตามมือคือต้องบอกเลยว่าสเต็ปไล่ข้าง NK Racing ผมทำมาและผมใช้มาราวๆสัก30,000 กว่ากิโลเลยก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลนะซึ่งรถไม่เคยมีปัญหาเลยครับรถไม่เคยที่จะมีปัญหาแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะสเต็ปไล่ข้างนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ผมแนะนำไม่ทำครับเพราะว่ามันทำให้การขับขี่เราตอบโจทย์มากขึ้นสำหรับการเดินทางไกลหรือว่าจะใช้ในเมืองก็เดินทางไกลใช้ในเมืองก็ได้หมดนะแล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาจากการทำสเต็ปไล่ข้างเนี่ยที่ผมรู้สึกกับสายซ้อนได้อย่างชัดเจนเลยก็คืออาการสั่นสะเทือนของรถมันน้อยลงอันนี้แปลกเหมือนกันนะปกติรถเดิมๆเนี่ยขี่ไปสัก60-70 โลนี่เท้าชาแล้วครับใครขับ CT มาก็จะสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยว่ารถเดิมๆเนี่ยขี่รถมันสั่นครับด้วยความที่เป็นรถเกียร์ด้วยรถโซ่ด้วยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ตั้งแต่ทำสเต็ปไล่ข้างมาเนี่ยอาการสั่นสะท้านอะไรพวกเนี้ยมันน้อยลงไปมากเลยนะนี่ก็เป็นในส่วนของสเต็ปไล่ข้างคราวนี้ผมเทสมาทุกแบบหมดแล้วเที่ยวประมาณ 40,000 กว่ากิโลครับจนไปทริปจีนจนจบบริบูรณ์ทริปจีนไปถึงแชงกีล่าได้ไปขี่บนความสูง 4,000 กว่ามันก็รอดกลับมาได้นะไม่มีปัญหาเลยคราวนี้สเต็ปล่าสุดที่เราไปทำมาก็คือสเต็ปอัพซีซีครับเป็น139ซีซีลูก53มิลลิเมตรนะสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากเลยครับเพราะว่าความที่อัพซีซีขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะยกกราฟจากเดิมคือแบบมันต่างกันมากแรงทอร์กรอบต้นเนี่ยปกติถ้าเกิดเราไปทำชุดไล่ข้างของทาง NK แล้วเราพยายามที่จะใช้แคมองศาที่ทำให้รอบปลายมันมีแรงขึ้นมาเนี่ยมันต้องเสียอัตราทดช่วงต้นออกไปครับแต่ถามว่ามีผลมากไหมมันมีผลน้อยมากครับแต่ว่าเราจะเสียกำลังรอบต้นออกไปคราวนี้เนี่ยพอเราไปเปลี่ยนเป็นสเต็ปอัพซีซีเป็น139ซีซีเนี่ยเราได้ตัวต้นเนี่ยกลับมาแถมมากกว่าเดิมด้วยมันหมายความว่าไงมันหมายความว่าเราเนี่ยสามารถที่จะดันดอยได้ง่ายขึ้นครับก็คือปะทอกรอบต้นมันเยอะแรงม้ารอบต้นมันเยอะขึ้นมันทำให้เราดันดอยเนี่ยมันขึ้นง่ายๆเลยครับคราวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของท
ทอร์กที่มากขึ้นความเร็วที่มากขึ้นมันจะมีเรื่องของระบบเกียร์เข้ามาครับรถคันนี้นอกจากอัพซีซีแล้วเนี่ยเราปรับเรื่องของเกียร์หนึ่งนี่เราจะมีอัตราทดที่มากกว่าปกตินะถ้าหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นเวฟปีศาจใช่ไหมครับเวฟปีศาจส่วนใหญ่จะเป็นรถตระกูลเวฟ110หมดเลยพวกนี้กำลังซีซีเขาน้อยก็จริงนะแต่เขาจะได้เปรียบเรื่องของอัตราทดเกียร์ครับ110เนี่ยสังเกตอยู่บนดอยพวกชาวดอยอะไรอย่างเงี้ยจะเล่นเวฟ110หมดเลยซึ่งชุดเกียร์มันจะแตกต่างชุด125ซีซีถึงซีซีจะน้อยกว่าแต่ด้วยอัตราทดของเขาอะมันสูงกว่ามันทำให้เขาสามารถตันดอยได้ดีกว่ารถ125ซีซีชุดเกียร์125สู้ไม่ได้เลยครับแต่ว่าด้วยความเร็วปลายอะไรอย่างเงี้ยพวก110ก็จะสู้พวก125ที่เป็นชุดเกียร์เดิมไม่ได้นะครับที่ก็เลยเป็นไอเดียของทาง NK Racing นะอาจารย์นิมิตเขาก็เลยหาจุดแบบทำยังไงให้125เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้อย่างเวฟ110นะได้ทำให้ดีกว่าก็ยังได้เพราะว่า1เรามีซีซีที่สูงกว่า2ถ้าเราปรับอัตราทดเกียร์ตรงนั้นได้ด้วยเนี่ยมันทำให้โอ้โหยังไงมันก็ต้องแรงกว่าเวฟ110ถูกต้องไหมครับนั่นแหละอีกอย่างพอทำตรงนั้นมาทำให้การตอบโจทย์เกี่ยวกับการดำเนินดีขึ้นมากๆเลยครับมันแบบไม่ต้องลุ้นอะทอร์กเกียร์หนึ่งนี่คือแบบหนักเลยนะแล้วเราทำเฉพาะเกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องการให้อัตราทดเกียร์2 3 4เท่าเดิมครับเพราะว่าเราพอใจในส่วนของความเร็วปลายแล้วก็เลยต้องการให้เกียร์หนึ่งเท่านั้นไว้ใช้ทำอะไรเวลาเราแบบไปในที่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ต้องเอาพิชิตจริงๆอ่ะต้องดันดอยแบบเราไม่อยากลงมาเข็นรถอ่ะเกียร์หนึ่งคือเกียร์ที่แบบเป็นเกียร์เอาตัวรอดของเราครับเพราะงั้นเนี่ยพออัตราทดมันสูงเนี่ยเกียร์หนึ่งก็จะลากรอบได้สั้นลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรอบเครื่องยนต์ก็จะฟาดขึ้นเร็วมากกว่าปกตินะแลกมากับแรงทอร์กที่มากขึ้นแล้วก็รถมีกำลังในการส่งขึ้นเนินได้ดีขึ้นยิ่งรถที่แบกหนักเนี่ยโหสเต็ปเกียร์ตรงนี้ผมว่าตอบโจทย์มากครับเวลาไปขึ้นดอยไม่ต้องลุ้นเลยนะแต่ผมก็ยังไม่ได้เทสนะแต่ว่าด้วยการจับสัมผัสฟีลลิ่งก็คือแบบมันต่างจากรถเดิมมากๆเลยนะแค่ตัวกราฟก็เป็นตัวบ่งบอกเลยครับว่ามันต่างจริงๆนะเลยได้เกียร์มาอีกโอ้โหคนละเรื่องแน่ๆนะครับตอนนี้รถติดมากเลยเราแทบจะไม่ได้เทสอะไรแต่ว่าสิ่งที่ได้เทสได้ก็คือจังหวะที่เราจะต้องเปิดคันเร่งเนี่ยครับมันจะมาตามมือมากขึ้นนะสำหรับการอัพสเต็ปccเป็น139 ccนะจังหวะกระแทกคันเร่งเนี่ยรถมันก็ไปเลยนะคือมันไปแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องมารอรอบเหมือนรถเดิมๆแล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรมันกระชากมากกว่ารถที่เป็นสเต็ปไล่ข้างนะเพราะงั้นนี่ผมว่าสเต็ปนี้เป็นสเต็ปที่เหมาะสำหรับคนที่เคยใช้ไล่ข้างมาแล้วแบบชอบเที่ยวดอยอย่างจริงๆจังๆหรือว่าอยากได้ความเร็วปลายจริงๆแล้วผมจะพูดอย่างนี้ว่าบางคนไปโฟกัสที่ความเร็วปลายเกินไปมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการเดินทางนะอย่างผมพอใจกับความเร็วปลายเดิมแล้วเพราะผมเฉลี่ยอยู่ที่90พูดตรงๆเลยคือที่ว่าใช้ความเร็วประมาณสักยืนพื้นนะ90หนักสุดก็100ผมจะคุมรอบเครื่องโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะคุมรอบเครื่องให้อยู่ในย่าน 7,000 ถึง 8,000 รอบคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราอัพซีซีมาเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากอีก1จุดก็คือสมมุติเมื่อก่อนเนี่ยผมยืนพื้นความเร็ว90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยในรอบมันจะอยู่ประมาณสัก 7,000 ประมาณนี้ 7,000 ถึง 8,000 นะครับแต่พออัพซีซีเนี่ยข้อดีคือเราสามารถย้าย power band ลงมาในจุดที่ต่ำลงคือสมมติเมื่อก่อนเราใช้ความเร็วรอบ 7,000 ถึง 8,000 ใช่ไหมได้ความเร็วสัก 90 ถึง 100แต่พอเราอัพซีซีเนี่ยเราสามารถใช้กำลังเครื่องยนต์ที่เท่าเดิมก็คือต้องการความเร็วถึง 100เนี่ยแต่คราวนี้เนี่ยรอบเครื่องยนต์มันจะทำงานต่ำลงครับจากเมื่อก่อนเราใช้ 7,000 ถึง 8,000 ตอนนี้มันก็เหลือแค่ 6,000 ถึง 7,000 สิ่งที่เกิดขึ้นคือรอบเครื่องน้อยลงมันทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานน้อยกว่าเดิมนะก็คือทำงานไม่หนักเท่าแต่ก่อนแต่ได้ความเร็วเฉลี่ยที่เท่าเดิมที่เราเคยเดินทางมาแล้วซึ่งผมว่าตรงนี้มันตอบโจทย์แล้วโอเคมากๆเลยนะนี่อย่างปัจจุบันเนี่ยผมใช้ความรอบเครื่องแค่ 6,200
ซึ่งมันต่ำมากนะครับรอบเครื่อง6,200แต่ได้ความเร็วประมาณ80กว่าถึง90กว่าแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยเพราะงั้นเราได้ความเร็วรอบที่เราต้องการเฉลี่ยเท่าเดิมแต่เราใช้รอบต่ำลงเนี่ยผมว่าสเต็ปไล่ข้างทาง NK Racing แล้วก็มาเป็น Up CC ตรงเนี้ยโอ้มันทำให้เราเซฟเครื่องยนต์ไปได้เยอะมากเลยนะคือปกติเราแช่เวลาขับเราแช่เป็น100 กิโลครับใช้รอบ 7,000-8,000ในเครื่องมันทำงานหนักนะแต่ที่ผ่านมามันก็รอดมาได้นะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าครั้งนี้มันทำให้เราอุ่นใจขึ้นครับเพราะผมไม่ได้บอกแล้วว่าผมไม่ได้โฟกัสเรื่องของความเร็วปลายผมใช้ความเร็วเท่าเดิมครับแต่ว่าให้มีอัตราเร่งดีขึ้นเขาเรียกความเร็วเฉลี่ยใช้รอบที่ต่ำลงนั่นแหละคือโจทย์ในการทำเรื่องของการอัพซีซีนะคือผมต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยจะไปโฟกัสกับความเร็วปลายมากจนเกินไปนะครับจนจริงๆแล้วผมจะบอกว่ารถประเภทนี้รถ CT125 เนี่ยเป็นรถที่หนักแล้วก็ขับเร็วมันมีอาการแกว่งกันอย่างแน่นอนครับซึ่งมันอันตรายมากนะยิ่งถ้าเกิดไปช่วงที่เราแบกสัมภาระอะไรด้วยเนี่ยโหยิ่งโคตรอันตรายเลยเพราะงั้นผมว่าความเร็วที่เหมาะสมของ CT นะประมาณ110ประมาณเนี้ยผมว่าแม็ก110นี่ก็คือเยอะมากนะเหนื่อยก็เหนื่อยครับเวลายืนพื้นความเร็วเป็น110เนี่ยผมว่าความเร็วที่ยืนพื้นแล้วรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ใช้รอบเครื่องที่ต่ำเนี่ยประมาณสัก90ประมาณเนี้ยผมว่าเป็นเขาเรียกว่าความเร็วที่เหมาะมากสำหรับการเดินทางไกลแบบดันยาวๆนะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของแรงทอร์กดีกว่าครับจังหวะที่เราจะต้องเร่งแซงเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมบอกเลยว่าเวลาเร่งแซงมันง่ายขึ้นมากเลยนะจังหวะที่เราจะต้องกระชากขึ้นไปจังหวะที่ต้องเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รอบเครื่องเนี่ยมันดันขึ้นเร็วครับอาจจะต้องระวังนิดนึงตรงที่ผมไม่มีพื้นที่ในการเทสเท่าไหร่นะครับจังหวะที่เราจะต้องขึ้นไม่ต้องรอครับรอบมาแบบไวมากไวกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะครับผมจะเทียบกับ CT125 นะครับหลายคนอาจจะแบบแม่เวฟแรงกว่าอีกก็คุณก็ไปเทียบกับเวฟนะแต่นี่คือเราเทียบ CT125 น้ำหนักอะไรมันแตกต่างกันนะรถผมรถหนักด้วยเนี่ยครับจังหวะนี้เกียร์2นะเกียร์2ดันขึ้นอัตราเร่งมันดีขึ้นกว่าเดิมมากครับเห็นไหมรอบมันจะขึ้นฟาดขึ้นเร็วแป๊บเดียวจะขึ้น 8,000 เลยครับแล้วผมบอกเลยว่ามันทำให้การขับขี่เราเนี่ยมันขี่สนุกขึ้นนะครับไม่ต้องรอจังหวะจะเร่งจะเปลี่ยนเลนจังหวะจะเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยมันปุ๊บปั๊บมันขึ้นได้เลยนะกลายเป็น CT ตอนนี้เป็นรถที่ขี่สนุกมากนะครับมันลืม CT คันเก่าไปได้เลยอ่ะ CT เดิมๆอ่ะใครยังขับ CT แบบยังไม่ได้ทำสเต็ปไล่ข้างเลยผมอยากให้มาลองรถผมจริงๆเลยว่าคุณจะรู้เลยว่ารถมันมีสมรรถนะที่ดีขึ้นมากๆครับโดยใช้รอบเครื่องที่ต่ำลงเห็นไหมมันเวิร์กอ่ะมันสำหรับคนที่เคยใช้อย่างผมเนี่ยผมขี่มา 50,000 กิโลนะครับก่อนที่ผมจะมาทำสเต็ปอัพซีซีเป็นลูก53เนี่ยขี่มา 50,000 กิโลมันไม่น้อยนะเนี่ยจังหวะเราจะเร่งแซงจะอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นง่ายครับเราไม่ต้องมานั่งรออะไรเดี๋ยวจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะจ๊ะซึ่งตอนนี้มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อยากไปลองถนนดำแบบวิ่งยาวๆอ่ะแต่ผมรู้ว่าผมสัมผัสได้เพราะว่าตอนที่เราไปเอารถจากนครปฐมมาเนี่ยเราก็ได้เทสขี่จากกำแพงแสนมากรุงเทพแล้วครับมันอัตราเร่งมันดีกว่าเดิมเยอะจังหวะเร่งจังหวะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพูดซ้ำๆนะว่ามันไม่ต้องรอรอบนะครับ0 ถึง 100เนี่ยมันใช้เวลาที่สั้นกว่าเดิมมากครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะว่าอัตราเร่งนะครับ0 ถึง 100เนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะตอนนี้รถนะครับเราเซตสเตอร์เป็น1338นะครับใช้1338แล้วก็การจูนรถตามกราฟที่ทุกคนเห็นข้างหน้าจอตรงนี้เลยนะนี่คือการจูนรถของเรานะต่อไปเดี๋ยวจะวัดความเร็วดูครับว่า
จาก0ถึง100เนี่ยมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะครับรถเยอะมากนะแป๊บหนึ่งหาจุดสตาร์ทกัน0ถึง100ดูซิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับรอรถโล่งแป๊บหนึ่งนะสเตอร์13-18ครับ13-38แล้วก็การจูนรถตามกราฟที่ทุกคนเห็นนะเดี๋ยวเรามาเทสกันดูครับ 1 2 3 let's go ไปนั่งหลังตรงนะประมาณนี้ก่อนนะครับรถเริ่มแกว่งแล้วน่ากลัว ไม่รู้กี่วินาทีนะแต่ก็ประมาณนี้ครับโดยปกติผมไม่ได้ขี่อะไรอย่างนี้หรอกแต่ว่าอันนี้มาเทสให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ก็เป็นสเต็ปไล่ข้างบวกกับอัพซีซีนะครับก็จะได้ประมาณนี้อัตราเร่งนะแต่ถึงเวลาจริงๆก็ไม่ขี่เร็วขนาดนี้นะครับก็ทุกคนก็ขับกันเซฟนิดนึงนะเดินทางไกลไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงนะครับแต่นี้ทุกคนเทสให้ดูว่าอัตราเร่งของรถเป็นยังไงบ้างนะเมื่อกี้รถนะลากไปแค่ประมาณ 8,000 กว่ารอบเองนะครับไม่สูงนะเพราะบางคนที่เขาขี่120กว่าเนี่ยโอ้อันนั้นคือเขาเปิดรอบเป็นเครื่องเป็นหมื่นรอบนะเพราะการจะเปิดเป็นหมื่นรอบอย่างเงี้ยโอ้โหมันอันตรายครับสำหรับการรถแบบขับทริปแบบแช่ยาวๆนะของผมเนี่ยจะล็อกไว้ประมาณสัก 9,000 รอบผมจำไม่ผิดนะคือล็อกไว้เลยไม่ให้รอบเครื่องเกินตรงนี้ครับเพื่อให้รถเนี่ยเซฟที่สุดนะในการเดินทางไกลครับซึ่งความเร็วประมาณเมื่อกี้ผมพอใจแล้วเมื่อกี้พอความเร็วขึ้น100กว่าเนี่ยมันมีอาการแกว่งครับค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนี่ก็เป็นสเต็ป53 มิลลิเมตรนะครับรีวิวแบบพอสังเกตนะเดี๋ยวเราจะได้รีวิวกันเรื่อยๆแหละเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปใช้ในการเดินทางจริงๆดันดอยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่ารถมันมีกำลังสามารถผ่านอุปสรรคได้หรือเปล่านะครับกับสเต็ปไล่ข้างและสเต็ปอัพซีซีของทาง MK Racing นะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel No Plan Biker ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมครับสวัสดีครับ